ปราสาทเนียงเขมาหรือปราสาทเนียงเขมาคือที่ไหนสำคัญอย่างไรท่ามกลางผืนป่าอันกว้างใหญ่ของจังหวัดพระวิหารทางตอนเหนือของกัมพูชามีเมืองโบราณแห่งหนึ่งซ่อนตัวอยู่เกาะแก่หรือที่เรียกในสมัยโบราณว่าลิงคปุระเมืองนี้เคยเป็นราชธานีของจักรวรรดิขอมในช่วงสั้นๆเพียงไม่กี่ทศวรรษแต่ทิ้งร่องรอยสถาปัตยกรรมและพลังศรัทธาที่ยิ่งใหญ่เอาไว้ให้คนรุ่นหลังจดจำท่ามกลางกลุ่มศาสนสถานนับร้อยแห่งของเกาะแก่มีปราสาทเล็กแต่โดดเด่นชื่อว่าปราสาทเนียงเขมาหรือที่บางครั้งถอดความหมายว่านางสีดำปราสาทแห่งนี้ไม่ได้ใหญ่โตอลังการเท่าปราสาทปราง7 ชั้นหรือปราสาทพระโคหรือปราสาทพนมปีระมิดที่เป็นศูนย์กลางของเกาะแก่แต่กลับมีเสน่ห์เฉพาะตัวเพราะความเรียบง่ายและสีสันของศิลาแรงที่เข้มจนเกือบดำราวกับเล่าขานตำนานลึกลับผ่านผิวหินปราสาทเนียงเขมาตั้งอยู่ในแนวตะวันตกของผังเมืองเกาะแก่ตัวปรางก่อด้วยศิลาแรงทั้งองค์ตั้งอยู่บนฐานสี่เหลี่ยมมีกำแพงล้อมรอบเป็นแนวชัดเจนความพิเศษอีกอย่างคือการหันหน้าทางทิศตะวันตกซึ่งต่างจากธรรมเนียมทั่วไปของสถาปัตยกรรมขอมที่นิยมให้ประตูหลักหันไปทางทิศตะวันออกเพื่อรับแสงแรกของดวงอาทิตย์และสื่อถึงการเชื่อมโยงกับเทพเจ้าปริศนานี้จึงเป็นอีกคำถามที่นักโบราณคดีพยายามตีความว่าปราสาทแห่งนี้อาจถูกสร้างขึ้นด้วยวัตถุประสงค์เฉพาะหรืออาจมีความหมายทางศาสนาเชิงสัญลักษณ์ซ่อนอยู่ในเชิงมรดกโลกปราสาทเนียงเขมาเป็นฟันเฟืองเล็กๆแต่มีความสำคัญอย่างยิ่งในภาพรวมของเกาะแก่เพราะมันสะท้อนถึงความหลากหลายของสถาปัตยกรรมในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 4ซึ่งทรงทดลองรูปแบบใหม่ๆทั้งด้านโครงสร้างวัสดุและทิศทางการก่อสร้างจนกลายเป็นแบบแผนที่แตกต่างจากยุคอื่นทุกวันนี้ปราสาทเนียงเขมาอาจดูเรียบง่ายไม่ได้ยิ่งใหญ่เหมือนนครวัดหรือนครธมแต่ความหมายของมันอยู่ที่เป็นประจักษ์วิญญาณเงียบๆของช่วงเวลาที่เกาะแก่เคยรุ่งเรืองเป็นราชธานีสะท้อนอำนาจความเชื่อและรสนิยมของกษัตริย์ผู้กล้าทดลองแนวทางใหม่ทางศิลปะและสถาปัตยกรรมและนั่นคือเหตุผลที่ปราสาทเนียงเขมาแม้เป็นเพียงปรางเดี่ยวเล็กๆก็ถูกนับรวมในแผนการอนุรักษ์ระดับโลกของยูเนสโกไม่ใช่เพราะความใหญ่โตหากแต่เพราะมันเป็นชิ้นส่วนสำคัญที่ช่วยให้เราเข้าใจภาพรวมของเกาะแก่และเข้าใจเส้นทางวิวัฒนาการของอารยธรรมขอมได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้นสร้างเมื่อไหร่ใครสร้างหากย้อนเวลากลับไปราวพุทธศตวรรษที่ 15 คริสตศตวรรษที่ 10เราจะพบว่าผืนป่าที่วันนี้เรียกว่าเกาะแก่ไม่ได้เป็นเพียงดินแดนรกร้างแต่คือราชธานีใหม่ของจักรวรรดิขอมที่มีชื่อในจารึกว่าลิงคปุระหรือเมืองแห่งลิงคะผู้ที่สร้างเมืองและศาสนสถานจำนวนมหาศาลที่นี่คือพระเจ้าชัยวรมันที่ 4พระองค์ขึ้นครองราชย์ราวคศ 921และทรงตัดสินใจย้ายศูนย์กลางอำนาจออกจากยโสธรปุระละโวนครวัดมาสู่พื้นที่ห่างไกลในป่าตะวันออกเฉียงเหนือสาเหตุยังคงเป็นข้อถกเถียงทางวิชาการบางท่านเห็นว่าเพื่อเสริมอำนาจตระกูลของพระองค์เองบางท่านว่าเพราะการเมืองในยโสธรปุระไม่มั่นคงแต่สิ่งที่แน่ชัดคือพระองค์ได้เปลี่ยนผืนป่ากลางเขมรตอนเหนือให้กลายเป็นนครศักดิ์สิทธิ์ชั่วพริบตาในช่วงเวลาเพียง20 ปีแห่งการครองราชย์คศ 921 ถึง 941 เกาะแก่เต็มไปด้วยโครงการก่อสร้างครั้งใหญ่ปราสาทพีระมิด7 ชั้นปราสาทธมหรือปราสาทปรางที่เป็นเหมือนภูเขาจำลองแทนเขาพระสุเมรุศาสนสถานกว่า180 แห่งและในนั้นคือปราสาทเนียงเขมา ปราสาทเนียงคมาได้รับการสร้างขึ้นในฐานะศาสนสถานฮินดูสายไสยวานิกาย
เพื่อบูชาพระศิวะผู้เป็นเทพสูงสุดในความเชื่อของขอมยุคชัยวรมันที่ 4 วัสดุหลักคือศิลาแรงหินสีเข้มที่เมื่อการเวลาผ่านไปจะกลายเป็นโทนดำคล้ายถูกเคลือบด้วยขม่อไฟจึงเป็นที่มาของชื่อเนียงขมาหรือนางสีดำแม้จะไม่ได้มีขนาดใหญ่โตเท่าเพื่อนร่วมยุคแต่การสร้างปราสาทนี้สะท้อนให้เห็นถึงแนวคิดใหม่ทางสถาปัตยกรรมของเกาะแก่ เช่น การเลือกใช้ศิลาแรงแทนหินทรายทั้งหมดทำให้ดูดิบแข็งแรงและมีเอกลักษณ์การจัดวางหันหน้าทางทิศตะวันตกซึ่งแตกต่างจากขนบทั่วไปที่นิยมทิศตะวันออกบางนักวิชาการมองว่าอาจเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมเฉพาะหรือสัญลักษณ์ของความตายและโลกหน้าการวางปราสาทนี้อยู่ใกล้ศูนย์กลางเมืองแต่แยกออกมาพอสมควรแสดงถึงมีบทบาทเฉพาะด้านในเชิงศาสนาพิธีดังนั้นเมื่อถามว่าใครสร้างปราสาทเนียงขมาคำตอบก็คือมันคือผลงานของยุคพระเจ้าชัยวรมันที่ 4 และทีมช่างหลวงแห่งเกาะแก่ที่ร่วมกันสลักประวัติศาสตร์ลงบนก้อนหินและภูมิทัศน์จนแม้เวลาจะผ่านมากว่า 1,000 ปีปราสาทยังคงตั้งตระหง่านเป็นพยานถึงยุครุ่งโรจน์อันสั้นแต่ยิ่งใหญ่ของเกาะแก่จุดประสงค์ในการสร้างศาสนาบทบาทเมื่อย้อนกลับไปสู่รัชสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่ 4 ผู้ทรงสถาปนาเกาะแกลเป็นราชธานีใหม่ราวคริสตศตวรรษที่ 10 สิ่งแรกที่เราพบคืออำนาจและศาสนาแทบจะแยกออกจากกันไม่ได้จักรวรรดิขอมในยุคนั้นมีรากฐานทางความเชื่ออยู่บนไสยวนิกายแห่งศาสนาฮินดูโดยถือว่าพระศิวะคือเทพสูงสุดผู้เป็นมหาเทพผู้สร้างและผู้ทำลายในเมืองหลวงใหม่ลิงคปูระจึงเต็มไปด้วยศาสนสถานที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์เชื่อมโยงกษัตริย์จักรวาลเทพเจ้าการเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ปราสาทเนียงขมาแม้จะไม่ได้ใหญ่โตแต่ก่อขึ้นด้วยศิลาแรงสีเข้มซึ่งเมื่อเวลาผ่านไปกลายเป็นโทนดำสื่อถึงความขลังและพลังแห่งความศักดิ์สิทธิ์ภายในเชื่อกันว่าเคยประดิษฐานลิงคะหรือสัญลักษณ์แทนองค์พระศิวะซึ่งถือเป็นหัวใจของการบูชาในลัทธิไสยวนิกายดังนั้นจุดประสงค์สำคัญคือการทำให้ปราสาทแห่งนี้เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมบูชาพระศิวะของทั้งกษัตริย์และพราหมณ์ผู้ทำหน้าที่เป็นสื่อกลางบทบาทในเชิงการเมืองการสร้างปราสาทศิวะในราชธานีใหม่มีนัยทางการเมืองที่ลึกซึ้งเพราะการสถาปนาลิงคะในปราสาทนั้นไม่ใช่เรื่องศาสนาแต่คือการประกาศว่าพระมหากษัตริย์คือสมมุติเทพผู้เป็นจักรวาตินผู้ครอบครองจักรวาลการมีศาสนสถานจำนวนมากรวมถึงปราสาทเนียงขมาด้วยนั้นจึงช่วยสร้างเครือข่ายอำนาจผ่านศรัทธาบทบาทในชุมชนนอกจากพิธีกรรมหลวงแล้วปราสาทยังทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางจิตวิญญาณของชุมชนผู้คนที่อาศัยรอบๆราชธานีจะเข้ามาร่วมพิธีบูชาเทวสถานจึงกลายเป็นที่รวมของทั้งความเชื่อการศึกษาคัมภีร์เวทและเศรษฐกิจรวมทั้งแรงงานและทรัพยากรเพื่อก่อสร้างและบำรุงรักษาการหันหน้าไปทางทิศตะวันตกหนึ่งในความลึกลับคือปราสาทเนียงขมาหันหน้าไปทางทิศตะวันตกแตกต่างจากศาสนสถานขอมทั่วไปที่มักหันสู่ทิศตะวันออกทิศตะวันออกในคติอินเดียเขมรมักสัมพันธ์กับความตายโลกหน้าและพิธีกรรมเฉพาะทางนักวิชาการบางท่านสันนิษฐานว่าปราสาทแห่งนี้อาจมีบทบาทเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมความตายหรือการอุทิศแด่วิญญาณมากกว่าปราสาททั่วไปมรดกทางศาสนาและสังคมแม้จะผ่านมากว่าพันปีปราสาทเนียงขมายังคงบอกเล่าเรื่องราวการใช้ศาสนาเป็นแกนกลางของอำนาจและชีวิตของผู้คนในอดีตไม่เพียงแต่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แต่ยังสะท้อนถึงโลกทัศน์ของอาณาจักรขอมที่ผสมผสานความเชื่อกับการปกครองอย่างแนบแน่นสรุปแล้ว
จุดประสงค์ในการสร้างปราสาทเนียงคมา คือการทำให้ที่แห่งนี้เป็นทั้งศูนย์กลางพิธีกรรมทางไสยวนิกาย สัญลักษณ์แสดงอำนาจของกษัตริย์ และอาจเป็นพื้นที่เฉพาะสำหรับพิธีกรรมเกี่ยวกับความตาย ซึ่งทำให้มันแตกต่างและน่าค้นหายิ่งขึ้นในหมู่ปราสาทแห่งเกาะแก่ ผังสถาปัตยกรรมที่เด่นของเกาะแก่ในยุครัชสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 4 การจัดผังเมืองลิงคปุระ เกาะแก่ไม่ได้เป็นเพียงแค่กลุ่มปราสาททับซ้อนกัน แต่เป็นราชธานีที่วางแผนอย่างเป็นระบบ ตามแนวคิดจักรวาลในคติของโบราณ เมืองนี้มีการจัดวางตามแกนทิศเหนือใต้และตะวันออกตก ศูนย์กลางคือปราสาททอมหรือพีระมิด7 ชั้น สูงตระหง่านเสมือนภูเขาจำลองของเขาพระสุเมน รอบปราสาทพีระมิดเป็นปราสาทเนียงคมา และเทวสถานอื่นๆ จัดเรียงรอบเป็นวงกลมหรือผังสี่เหลี่ยมคล้ายคติจักรวาล ผังเมืองสะท้อนถึงความเชื่อเรื่องจักรวาลและอำนาจกษัตริย์ ปราสาททอมคือศูนย์กลางจักรวาล ปราสาทเล็กรอบๆคือเทพ พิธีกรรมและชุมชน บารายอ่างเก็บน้ำคือมหาสมุทรรอบภูเขาสูงในจักรวาล สถาปัตยกรรมเด่นปราสาททอมพีระมิด7 ชั้นขนาดใหญ่เป็นสัญลักษณ์ภูเขาศักดิ์สิทธิ์วัสดุหลักคือหินทรายและศิลาแรงผนังประดับด้วยทับหลังและนาคบันไดสลักลวดลายเทพไสยวนิกายทางขึ้นมีบันไดคดล้อมรอบเพื่อแสดงถึงการปีนป่ายสู่โลกของเทพปราสาทเนียงคมาหอคอยศิลาแรงสีดำที่โดดเด่นในผังเมืองหันหน้าทิศตะวันตกแตกต่างจากปราสาทขอมทั่วไปมีลิงคะประดิษฐานภายในสะท้อนบทบาทด้านพิธีกรรมไสยวนิกายและความตายการวางตำแหน่งสัมพันธ์กับปราสาทพีระมิดเพื่อสร้างแกนสัญลักษณ์เชื่อมจักรวาลระบบน้ำและบารายขนาดใหญ่ตั้งอยู่ใกล้ศูนย์กลางเมืองใช้หล่อเลี้ยงทั้งชุมชนและพิธีกรรมผังน้ำเชื่อมโยงปราสาทต่างๆเป็นเส้นทางเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์จักรวาลมักมีสะพานและทางเดินหินสำหรับพิธีกรรมข้ามบารายการใช้วัสดุและเทคนิคสถาปัตยกรรมศิลาแรงสีเข้มปราสาทเนียงคมาและบางส่วนของปราสาททอมหินทรายแดงเหลืองใช้สร้างฐานและผนังการจัดแนวแกนปราสาทหลักหันไปทิศที่สำคัญสะท้อนพิธีกรรมการประดับด้วยทับหลังนาคและสิงห์แสดงถึงอำนาจของกษัตริย์และความศักดิ์สิทธิ์ภาพรวมสถาปัตยกรรมและผังแกนกลางศูนย์กลางคือปราสาททอมรอบศูนย์กลางคือปราสาทเล็กและหอคอยศิลาแรงแนวประตูและทางเข้าพิเศษเชื่อมกับพิธีกรรมและถนนหลักพื้นที่น้ำและบารายเชื่อมโยงการเกษตรและพิธีกรรมป่ารอบเมืองกลายเป็นต้อมธรรมชาติและเป็นส่วนหนึ่งของความศักดิ์สิทธิ์บทสรุปเชิงสารคดีผังและสถาปัตยกรรมของเกาะแก่สะท้อนให้เห็นการผสมผสานศาสนาการเมืองและธรรมชาติของเขมรโบราณปราสาททอมอำนาจและจักรวาลปราสาทเนียงคมาพิธีกรรมเฉพาะและความลึกลับระบบน้ำและผังเมืองชีวิตและการบูชาเชื่อมกับจักรวาลการเลือกวัสดุและการจัดแกนบ่งบอกความรุ่งเรืองของกษัตริย์และชุมชนปราสาทเนียงเขมา เนียงเมา ความหมายและตำนานชื่อและความหมายชื่อปราสาทนี้ปรากฏในเอกสารเก่าและคำเล่าของท้องถิ่นเป็นสองแบบคือเนียงเขมา เนียงเมาคำว่าเนียงในภาษาขอมหมายถึงหญิงสาวหรือนางส่วนเขมาหรือเมาแปลว่าดำหรือสีเข้มรวมกันหมายถึงหญิงสาวผิวดำหรือนางผู้มืดมิดซึ่งสะท้อนทั้งสีของหินที่ใช้สร้างปราสาทคือศิลาแรงสีเข้มและคติความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับความศักดิ์สิทธิ์
ตำนานและเรื่องเล่าท้องถิ่นชาวบ้านและผู้เฒ่าเล่ากันว่าปราสาทนี้ไม่ใช่เพียงที่ตั้งของเทพเจ้าแต่ยังมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับนางผู้มีพลังลึกลับมีตำนานว่านางเนียงเขมาเป็นเทพธิดาผู้คุ้มครองดินแดนและอาจเป็นผู้ก่อกำเนิดหรือปกปักรักษาพลังศักดิ์สิทธิ์ของเมืองเกาะแก่ในบางตำนานนางเนียงเขมากลายเป็นวิญญาณผู้พิทักษ์ปราสาทหลังการล่มสลายของราชธานีทำให้ปราสาทถูกปกคลุมด้วยป่าและดูลึกลับจนถึงปัจจุบันความเชื่อทางศาสนาปราสาทเนียงเขมาเป็นเทวสถานไสยวนิกายภายในประดิษฐานลิงคะซึ่งสื่อถึงพระศิวะการผสมผสานชื่อปราสาทและคติความเชื่อสะท้อนให้เห็นว่าหญิงสาวสีดำหรือนางเนียงเขมาเป็นสัญลักษณ์ของพลังสร้างและทำลายตามคติไสยวนิกายพิธีกรรมที่เกิดขึ้นในปราสาทนี้อาจเกี่ยวข้องกับความตายการอุทิศแด่วิญญาณและความศักดิ์สิทธิ์ของกษัตริย์บทบาทของปราสาทในอดีตเป็นศูนย์กลางพิธีกรรมขนาดเล็กแต่สำคัญในผังเมืองเกาะแก่ทำหน้าที่เป็นเทวสถานท้องถิ่นสำหรับชุมชนรอบๆและเสริมอำนาจของราชสำนักชื่อและตำนานสะท้อนให้เห็นว่าผู้สร้างและผู้ใช้ปราสาทมองว่าเทพธิดาหรือวิญญาณผู้คุ้มครองมีบทบาทสูงในการรักษาความศักดิ์สิทธิ์และความรุ่งเรืองของเมืองสถาปัตยกรรมและความเชื่อมโยงกับตำนานใช้ศิลาแรงสีดำเป็นวัสดุหลักทำให้ปราสาทมีสีเข้มตรงกับชื่อเนียงเขมาเนียงเมาหันไปทางทิศตะวันตกซึ่งสัมพันธ์กับพิธีกรรมเกี่ยวกับความตายการออกแบบบันไดลิงคะและช่องแสงอาจสะท้อนถึงพลังลึกลับของนางเนียงเขมาตามตำนานมรดกทางวัฒนธรรมวันนี้ปราสาทเนียงเขมาไม่ได้เพียงแต่ซากหินแต่คือสัญลักษณ์ของเรื่องเล่าและความเชื่อโบราณชื่อและตำนานยังคงมีชีวิตในคำเล่าของชุมชนท้องถิ่นสะท้อนถึงวิธีคิดของชาวขอมยุคเก่าที่ผสมผสานศาสนาตำนานและสัญลักษณ์ทางสังคมสรุปปราสาทเนียงเขมาเนียงเมาเป็นทั้งเทวสถานไสยวานิกายสัญลักษณ์ความศักดิ์สิทธิ์ของกษัตริย์และเวทีเรื่องเล่าพลังลึกลับของเทพธิดาชื่อและตำนานช่วยให้เราเข้าใจคติความเชื่อและมิติทางศาสนาสังคมของอาณาจักรขอมในยุคพระเจ้าชัยวรมันที่ 4ปราสาทเนียงเขมาหรือเนียงเมาความสำคัญทางประวัติศาสตร์และมรดกโลกศูนย์กลางทางศาสนาและอำนาจการปกครองปราสาทเนียงเขมาเป็นเทวสถานไสยวานิกายขนาดสำคัญในผังเมืองเกาะแก่รัชสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 4ทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางพิธีกรรมและศาสนาสำหรับราชสำนักและประชาชนสะท้อนความสัมพันธ์ระหว่างศาสนาและการเมืองในอาณาจักรขอมการสร้างด้วยศิลาแรงสีเข้มและการวางแกนสถาปัตยกรรมชี้ให้เห็นถึงความตั้งใจสร้างเมืองที่สื่อสารอำนาจกษัตริย์และจักรวาลสถาปัตยกรรมและนวัตกรรมโบราณคดีปราสาทเนียงเขมามีหอคอยศิลาแรงสีดำที่โดดเด่นในผังเมืองผังและแนวแกนของปราสาทสัมพันธ์กับปราสาททอมพีระมิด7ชั้นและระบบน้ำบารายรายละเอียดสถาปัตยกรรมเช่นลิงคะนาคบันไดทับหลังสลักเทพสะท้อนถึงเทคนิคและรสนิยมศิลปะขอมยุคโบราณการจัดวางปราสาทและบารายแสดงให้เห็นความเชื่อเรื่องจักรวาลและการเชื่อมโยงระหว่างมนุษย์เทพเจ้าบทบาทในชุมชนและวัฒนธรรมท้องถิ่นปราสาทนี้ไม่ใช่แค่โครงสร้างศิลปะแต่เป็นศูนย์กลางชุมชนและพิธีกรรมตำนานนางเนียงเขมาหรือเนียงเมาแสดงถึงคติความเชื่อในเทพธิดาผู้คุ้มครองดินแดนและเมืองพิธีกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นสะท้อนถึงความผูกพันระหว่างชาวบ้านศาสนาและกษัตริย์ความสำคัญทางประวัติศาสตร์ปราสาทเนียงเขมาเป็นตัวแทนความรุ่งเรืองของอาณาจักรขอมในศตวรรษที่ 10แสดงให้เห็นถึงการสถาปนาราชธานีใหม่
และศูนย์กลางทางศาสนาที่แตกต่างจากนครธมเดิม เป็นหลักฐานที่สำคัญของนวัตกรรมสถาปัตยกรรม การจัดผังเมืองและวิถีชีวิตโบราณ มรดกโลกและคุณค่าเชิงสากล ปัจจุบัน ปราสาทเนียงเขมาเป็นโบราณสถานที่สำคัญของจังหวัดพระวิหารประเทศกัมพูชา เป็นตัวอย่างสถาปัตยกรรมและศิลปะขอมยุคคลาสสิกที่ยังคงสภาพดี ความโดดเด่นด้านสถาปัตยกรรม ประวัติศาสตร์ และเรื่องเล่าตำนานทำให้ปราสาทมีคุณค่าทางมรดกโลกเชิงวัฒนธรรม ช่วยให้โลกเข้าใจคติความเชื่อ พลังการเมือง และศิลปะของอาณาจักรขอมที่มีอิทธิพลต่อภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ บทสรุป ปราสาทเนียงเขมา หรือเนียงเมา เป็นมากกว่าซากปรักผักพัง เป็นศูนย์กลางศาสนาและอำนาจกษัตริย์ เป็นตัวแทนศิลปะขอมคลาสสิกและเทคนิคสถาปัตยกรรมโบราณ เป็นเวทีของตำนานและความเชื่อท้องถิ่น ปราสาทนี้จึงถือเป็นสมบัติทางประวัติศาสตร์และมรดกโลกที่สอนเราเรื่องศรัทธา การเมือง และวิถีชีวิตของอาณาจักรขอมปราสาทเนียงเขมา หรือเนียงขะเมา สถานการณ์อนุรักษ์และความท้าทาย สภาพปัจจุบันของปราสาท แม้ปราสาทเนียงเขมาเป็นโบราณสถานสำคัญทางประวัติศาสตร์และมรดกโลก แต่สภาพปัจจุบันยังเผชิญกับหลายความท้าทาย อาคารหินบางส่วนชำรุดและพังทลาย เนื่องจากเวลาผ่านไปและการกัดกร่อนจากธรรมชาติ ป่ารอบปราสาทยังคงปกคลุมและเข้าถึงยากทำให้การบำรุงรักษาต้องใช้ความระมัดระวังสูง กับดักระเบิดและภัยสงครามในอดีต พื้นที่รอบปราสาทตั้งอยู่ในจังหวัดพระวิหารทางตอนเหนือของกัมพูชา ซึ่งเคยเป็นเขตความขัดแย้งชายแดน ปราสาทและพื้นที่ใกล้เคียงถูกทิ้งระเบิดและกับดักระเบิดระหว่างสงคราม เจ้าหน้าที่และโบราณคดีต้องใช้เทคนิคสำรวจระเบิดและเครื่องตรวจจับระเบิดก่อนดำเนินการบูรณะ ภัยเหล่านี้ทำให้การอนุรักษ์เป็นงานที่ล่าช้าและเสี่ยงต่อชีวิตผู้ปฏิบัติงาน การปล้นโบราณวัตถุในอดีต ตั้งแต่สมัยก่อนสงครามจนถึงปัจจุบัน ปราสาทเนียงเขมาถูกปล้นโบราณวัตถุหลายครั้ง ประติมากรรม ทับหลังและลิงคะถูกนำออกจากพื้นที่โดยไม่ถูกต้องตามกฎหมาย การสูญเสียวัตถุเหล่านี้ทำให้การศึกษาทางโบราณคดีและการตีความประวัติศาสตร์ขาดความสมบูรณ์ ปัจจุบันมีมาตรการป้องกันและเฝ้าระวังจากทั้งรัฐบาลกัมพูชาและองค์กรระหว่างประเทศ โครงการอนุรักษ์และฟื้นฟู การฟื้นฟูปราสาทเนียงเขมา เน้นทั้งการบูรณะตัวปราสาท การกำจัดระเบิด และการปกป้องโบราณวัตถุ ใช้เทคนิคสแกน3 มิติ การซ่อมแซมหินทราย หรือศิลาแรงและการจัดการป่ารอบปราสาท องค์กรท้องถิ่นและระหว่างประเทศร่วมมือกันเพื่อถ่ายภาพเอกสาร จัดทำฐานข้อมูลและฝึกอบรมเจ้าหน้าที่รักษาสถานที่ บทเรียนและคุณค่าของการอนุรักษ์ ปราสาทเนียงเขมาเป็นตัวอย่างของความท้าทายการอนุรักษ์ในพื้นที่สงครามและป่าลึก การอนุรักษ์ไม่เพียงแต่รักษาโครงสร้างทางสถาปัตยกรรม แต่ยังคงเรื่องเล่าทางวัฒนธรรมและตำนานนางผู้คุ้มครอง แสดงให้เห็นว่ามรดกโลกต้องเผชิญทั้งภัยธรรมชาติและภัยจากมนุษย์ บทสรุป แม้ปราสาทเนียงเขมา หรือเนียงขะเมาจะอยู่ท่ามกลางป่าและซากศึก โบราณสถานนี้ยังคงเป็นสัญลักษณ์ความรุ่งเรืองของอาณาจักรขอมและมรดกวัฒนธรรมที่ต้องปกป้อง การอนุรักษ์ต้องผสมผสานเทคนิคสมัยใหม่ การจัดการความปลอดภัย
และความเข้าใจเรื่องตำนานและพิธีกรรม ปราสาทนี้สอนเราเรื่องความเปราะบางของมรดกโลก และความสำคัญของการปกป้องอดีตเพื่ออนาคต ปราสาทเนียงเขมาการแย่งชิงพื้นที่และความขัดแย้งทางประวัติศาสตร์ทำเลที่ตั้งเชิงยุทธศาสตร์ปราสาทเนียงเขมาอยู่ในจังหวัดพระวิหารทางตอนเหนือของกัมพูชาใกล้ชายแดนไทยกัมพูชาตั้งอยู่บนพื้นที่สูงและป่าทึบทำให้มองเห็นทางเข้าราชธานีเกาะแก่ได้ชัดเจนการเลือกที่ตั้งสะท้อนทั้งความตั้งใจในการป้องกันเมืองและควบคุมเส้นทางการค้าสำคัญการแย่งชิงพื้นที่ระหว่างอาณาจักรในอดีตพื้นที่นี้เป็นเขตชายแดนและพื้นที่ยุทธศาสตร์ของอาณาจักรขอมแม้ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 4จะตั้งเมืองเกาะแก่เป็นราชธานีใหม่แต่อาณาจักรใกล้เคียงและชนเผ่าท้องถิ่นก็มีอิทธิพลและบางครั้งพยายามแย่งชิงพื้นที่หรือเข้าควบคุมเส้นทางการค้าหลักฐานทางโบราณคดีเช่นกำแพงช่องทางน้ำและคูน้ำล้อมปราสาทแสดงให้เห็นถึงมาตรการป้องกันการบุกรุกความขัดแย้งและปฏิบัติการทางทหารมีร่องรอยของการเสริมกำลังและปรับโครงสร้างปราสาทเพื่อรับมือกับภัยคุกคามบางโบราณวัตถุและลวดลายบนผนังสะท้อนถึงการเฉลิมชัยชนะหรือเตือนถึงการปกป้องเมืองช่วงหลังราชอาณาจักรขอมอ่อนตัวปราสาทถูกปล่อยร้างหรือถูกทำลายบางส่วนทำให้เกิดช่องว่างให้กลุ่มอื่นเข้ามาใช้ประโยชน์จากพื้นที่ความสำคัญทางศาสนาและอำนาจการควบคุมปราสาทเนียงเขมาไม่ใช่เพียงเชิงยุทธศาสตร์แต่ยังเกี่ยวข้องกับอำนาจทางศาสนาเทวสถานไสยวนิกายและลิงคะภายในปราสาทเป็นสัญลักษณ์การครอบงำจักรวาลและอำนาจกษัตริย์ผู้ที่ครอบครองปราสาทจึงได้ทั้งสิทธิทางการเมืองและสิทธิทางศาสนาทำให้ความขัดแย้งเกี่ยวกับพื้นที่มีมิติทางจิตวิญญาณและสังคมบทสรุปแม้วันนี้ปราสาทเนียงเขมาอยู่ท่ามกลางป่าและซากศึกโบราณสถานนี้เคยเป็นเวทีแห่งการแย่งชิงพื้นที่และอำนาจแสดงให้เห็นความสัมพันธ์ระหว่างศาสนาการเมืองและภูมิศาสตร์ในอาณาจักรขอมหลักฐานทั้งทางสถาปัตยกรรมผังเมืองและเรื่องเล่าตำนานช่วยให้เราเข้าใจว่าความขัดแย้งทางพื้นที่และการปกป้องอำนาจมีบทบาทสำคัญในการกำหนดประวัติศาสตร์ของเกาะแก่